แม่ค้าคุยได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนั้นดีกว่านอกจากนั้นแล้วเราจะมารู้จักกับทางด้านของร้านอายวันมากขึ้นร้านนี้เนี่ยมีโรงงานอยู่ทั้งโรงงานมุกแล้วก็โรงงานที่เป็นเพชรด้วยอธิบายหน่อยสิคะว่าสินค้าเนี่ยแต่ละตัวแต่ละชิ้นเนี่ยที่จะมาเนี่ยมันจะมาจากแหล่งไหนอะไรยังไงบ้างตอนแรกพี่เปิดตัวในเรื่องของไข่มุกเยอะหน่อยเพราะว่าพี่ถูกได้มีซัพพลายเออร์ที่เป็นโรงงานไข่มุกซึ่งเขามีโรงงานอยู่ที่เมืองจีนโรงงานอยู่ที่ฮ่องกงรวมทั้งโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยด้วยต้องบอกเขาว่าซอกับเฮียเขาใจดีกับพี่มากโดยการที่สนับสนุนเรื่องของให้พี่ซื้อในราคาที่ไม่แพงนักรวมทั้งให้พี่มาโชว์ไว้เฉยๆก็มีนะคะแล้วของคุณภาพของเขาก็ค่อนข้างมีคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นไข่มุกน้ำจืดซึ่งราคาที่วัยรุ่นซื้อได้คนที่เพิ่งเรียนจบซื้อได้ไม่แพงนักรวมไปถึงราคาที่สูงขึ้นมาอีกที่คนเขาใส่ไข่มุกต้องใส่ก็คือไข่มุกเซาซีก็พี่จะเน้นที่ไข่มุกที่เป็นมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ไข่มุกที่มาจากออสเตรเลียรวมทั้งตาฮิติก็เน้นคุณภาพสูงมากกว่าอันนี้ก็คือในเซกเมนต์ของไข่มุกใช่ไหมคะแล้วในส่วนของเพชรล่ะคะในส่วนของเพชรเนี่ยพี่ก็จะรับจากผู้นำเข้าเพชรซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าเพชรโดยตรงนะคะแล้วก็คุยกันในเรื่องของดีลในเรื่องของราคาแล้วก็ในส่วนของใบเซอร์ติฟิเคตถ้าลูกค้าต้องการเราก็รับมาจากตรงนั้นเลยค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยนำเข้าเพชรเลยเดี๋ยวนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพชรมากยิ่งขึ้นในส่วนนี้จะช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยสดใสมากยิ่งขึ้นไหมคะพี่ว่าการที่ลูกค้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยซื้อเพราะว่าเหมือนกับว่ามาเลือกแล้วสวยถูกใจแล้วก็ซื้อเลยโดยที่ไม่ได้รู้อะไรเลยก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าตัวเองซื้อถูกหรือซื้อแพงแต่เดี๋ยวนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้ละอย่างนี้นะกว่าจะได้เพชรสักวงเนี่ยทั้งอ่านทั้งเสิร์ชทั้งศึกษามาเรียบร้อยแล้วมาพี่ไม่มีทางที่จะบอกราคาล้นไปได้เลยเพราะว่าเขาจะรู้เขาจะสามารถเสิร์ชราคาเพชรได้จากอินเทอร์เน็ตอย่างวัยที่ซื้อกับพี่นะคะรวมทั้งเขาสืบในเรื่องของราคาทองเพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะซื้อของเขาฉลาดที่จะซื้อในราคาที่เขารับได้ว่าเหมาะสมพอสมควรและคุณภาพที่เขาต้องใส่แล้วไม่อายใครนะคะนั้นเป็นไปได้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยลูกค้าจริงๆที่มาซื้อเครื่องประดับแบบนี้เนี่ยในยุคที่อะไรก็แพงรวมถึงราคาทองที่แพงด้วยนะคะอัญมณีหายากอย่างเพชรก็แน่นอนราคาสูงอยู่เป็นปกติอยู่แล้วส่วนใหญ่มาซื้อเพราะอารมณ์แล้วก็ซื้อเพราะกาลเทศะจากเพราะว่ามีงานแต่งงานอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่งงานต้องมีแหวนเพชรอย่างน้อยถ้ามีหนุ่มมาขอยุ้ยสักคนเนี่ยเพชรสักวงเนาะก็จะต้องมีในประกอบในพิธีแต่งงานด้วยค่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งผู้หญิงอยากได้สักชิ้นในชีวิตนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจะบอกว่าจำเป็นไหมคิดว่าจำเป็นขอมีเครื่องประดับสักหน่อยแล้วการที่จะใส่เครื่องประดับแบบว่าของปลอมก็ใส่ได้แต่ว่ามันจะใส่แล้ว2-3 ครั้งก็ทิ้งหรือว่าไม่กี่พอตกยุคตกสมัยก็ทิ้งแต่ถ้าเป็นเครื่องประดับของจริงแล้วเก็บได้ชั่วลูกชั่วหลานและไม่มีวันทองไม่เป็นมรดกนั่นเองไม่มีวันราคาตกมีแต่วันที่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นมรดกให้ลูกหลานค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับสินค้าอย่างนี้ที่ลูกค้าที่มีกำลังซื้อหน่อยก็น่าจะมีการซื้อเก็บเอาไว้นะคะหรือเป็นการลงทุนด้วยนะคะมีการนึกถึง case study ของลูกค้าในช่วงที่ผ่านมายังไงบ้างคะที่ประทับใจอาจจะเป็นคู่แต่งงานก็ได้หรือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มไหนที่เป็นลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าที่เราประทับใจเล่าให้ฟังหน่อยก็จะมีอยู่2 ท่านแรกก็คือมาจากเว็บไซต์นะคนนี้อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะน่ารักมากก็เจอจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะมาเจอพี่แล้วเขาไม่ได้เจอแต่พี่ร้านเดียวไม่ได้เจอแต่เว็บไซต์เว็บเดียวแล้วเขาก็โทรไปทุกๆเว็บไซต์ค่ะแล้วเขาก็เสี่ยงที่จะสั่งกับพี่นี่คือครั้งแรกที่เขาสั่งกับพี่คือเสี่ยงเสี่ยงครั้งแรกเนี่ยเขาเสี่ยง 65,000ณวันนี้เนี่ยเขาสั่งพี่ประมาณ25 ชิ้นก็ไม่ต้องคำนวณถึงเรื่องเงินเลยเราไม่ต้องคำนวณถึงเรื่องคุณภาพพี่ชอบอันนี้ราคานี้โอเคส่งมาให้พี่เลยจบแล้วก็ไม่ต้องคุยกันไม่ต้องเจอหน้ากันทุกวันนี้เจอหน้ากันหรือยังคะเจอแล้วค่ะ มีรอบหนึ่งที่เขาสั่งเยอะเกินไปพี่ไม่กล้าส่งพี่ต้องขับรถไปส่งเขาด้วยตัวเองแล้วเงินนี่ก็รับเป็นเงินสดมาเงินเขาจัดการโอนให้ทางเข้าบัญชีเลยเข้าบัญชีเรียบร้อยและไม่เคยไม่จ่ายเงินก่อนเลยจ่ายทุกครั้งแล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ซื้อร้านไหนแล้วเพราะว่าเขารู้แล้วว่า
พอซื้อร้านนี้เขาโอเคที่สุด ค่ะ ค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปเอาของร้านอื่นมาแก้กับพี่ด้วย โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสสตัดดี้ของลูกค้าที่ประทับใจ นี่มาจากเว็บไซต์ส่วนน้องที่มาจาก Facebook ก็มาเป็นคู่แต่งงานน่ารั ค่ะ กคู่นี้ก็น่ารักอีกคู่หนึ่งก็คือฝ่ายชายไม่เข้าใจเรื่องเพชร ค่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซื้อแพงขนาดนี้มาถึงก็หน้างิ้วคิวกระหมวดว่าพี่ทำไมบอกแพงมาครั้งที่หนึ่งเนี่ยพี่ก็เขาจะซื้อพี่ไหมนะ ค่ะ พอมาอีกรอบหนึ่งเขาพกกล้อง 10x มาเลยค่ะ ค่ะ เขาไปอ่านหนังสือมาเรียบร้อยแล้วเขาแฮปปี้ที่จะดูทีละชิ้นทีละวงทีละเม็ดทีละแล้วเขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วทำไมเพชรแพงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ซื้อพอสมควรเหมือนกันซื้อให้แฟนแล้วก็บอกว่าแฟนเลือกชิ้นนิดเดียวนะไม่เยอะ แต่เขาบอกเขาไปศึกษามาแล้วเอาชิ้นนิดเดียวทำไมต้องเอาชิ้นโตๆ อันนั้นก็เป็นความรู้ที่ไปได้มาจากการศึกษาเพิ่มเติมของลูกค้าด้วย แล้วที่นี่ก็ยินดีที่จะให้2ทีละเม็ดเหมือนกัน ใช่ นะคะ ค่ะแล้วลูกค้าชอบถามในเรื่องของความรู้อะไรพี่ก็ให้ได้หมดค่ะ คิดยังไงกับคู่แข่งของเราคะร้านเพชรทุกวันนี้เยอะมากเลย เฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียวก็มีทั้งแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ยังมีเป็น stand alone อีก พี่ไม่คิดว่าพี่มีคู่แข่งพี่คิดว่าพี่มีเพื่อน ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าร้านไหนต่อร้านไหนเนี่ยเขาจะมีลูกค้าของเขาอยู่แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของจิวเวลรี่รักใครก็ซื้อร้านนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องไปขู่เขาว่ามันต้องมาซื้อร้านพี่แต่ว่าให้ศึกษาดูว่าควรจะซื้อร้านไหนถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าพี่ไม่เคยถือว่าร้านเพชรร้านอื่นเป็นคู่แข่งเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็ในส่วนของความเสี่ยงของธุรกิจล่ะคะพี่ไอคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำธุรกิจมาโดยเฉพาะธุรกิจเครื่องประดับเนี่ยคิดว่าอะไรมันคือความเสี่ยงของธุรกิจเราบ้างถ้าในเรื่องความเสี่ยงเรื่องของอันตรายเนี่ยเราก็มีข้อป้องกันอย่างเช่นเครื่องประดับใครๆก็อยากได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในร้านเนี้ยมีมูลค่าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยในส่วนของในร้านอยู่แล้วในเรื่องตรงนี้หรือในการเก็บของก็ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยธรรมดาแล้วในส่วนของความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจรอบนอกล่ะคะในส่วนนี้เองมีผลกระทบต่อเราบ้างไหมในเรื่องการผลกระทบก็คือตอนนี้ที่พี่ได้รับผลกระทบอยู่นิดนึงก็คือต่างชาติที่หายไปเลยค่ะปกติเนี่ยร้านในอมรินทร์พลาซ่าเนี่ยจะเป็นเรียกได้ว่ามากกว่า 70% เป็นชาวต่างชาติก็คือหมายถึงนักท่องเที่ยวหายไปแต่ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นอายุวันดีขึ้นแน่นอนค่ะแต่ในทางตรงกันข้ามคนไทยก็ซื้อของคนไทยค่ะก็จะได้ลูกค้าในส่วนของคนไทยมาเยี่ยมเยียนเยอะมากขึ้นเพราะว่าคนรู้จักพี่จากหลายช่องทางมากค่ะแล้วเหตุผลหนึ่งที่พี่ทำธุรกิจอัญมณีก็คือไม่เน่าไม่เสียเก็บได้นานแล้วมีแต่มูลค่าเพิ่มค่ะแหมท่านผู้ชมคะคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะแต่ว่ามาถึงร้านเครื่องประดับแล้วไม่ไปดูเครื่องประดับก็คงจะไม่ใช่ยุ้ยนะคะเดี๋ยวไปดูทั้งเพชรแล้วก็ทั้งไข่มุกกันเลยดีกว่าเพชรเนี่ยเราเคยมีความรู้กันแล้วว่าวิธีการดูเพชรหรือว่าวิธีการเลือกเนี่ยต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้างแต่ว่าไข่มุกเนี่ยยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวให้พี่ไอพาไปดูค่ะช่วงหน้าค่ะ